ผลงานและความดีทั้งหมดนี้เกิดจากทุกคนของอนุบาลราชบุรีค่ะบริหารจัดการที่ดีแล้วส่งผลให้เกิดผลลัพธ์กับผู้เรียนที่ดีนะคะหรือว่าเป็นคนดีเป็นคนเก่งนะคะท่านก็ยินดีที่จะพระราชทานรางวัลให้นะคะตรงนั้นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีการประเมินนักเรียนแล้วก็สถานศึกษาเพื่อขอรับรางวัลพระราชทานเป็นต้นมานะคะซึ่งนับมาถึงตอนนี้เนี่ยก็น่าจะ60 กว่า